5 4 3 2เชิญครับสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะหายไปบ้างบางช่วงอย่าคิดมากนะครับเป็นข้อดีของ YouTube ที่มาเมื่อไหร่ก็ได้ชมเมื่อนั้นนะครับไม่เหมือนทีวีเนาะพลาดก็ไม่เป็นไรนะมีเรคคอร์ดไว้ให้ดูเสมอๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่กดเข้ามาชมอยู่ทุกๆคลิปเลยนะครับแล้วก็วันนี้จะมาในเมนูที่ออกรสเปรี้ยวนิดนึงเพราะอยากจะนำเสนอเพราะว่ามันช่วงนี้มันแบบราคาข้าวของมันแพงสุดโต่งแล้วก็ดูหนทางแล้วแม่งจะทำอะไรไม่เป็นซะด้วยนะฮะที่จะให้มันลดลงนะฮะก็แพงไปหมดฮะของที่ปลูกได้เองภายในบ้านเราแล้วทำได้อย่างดีก็ยังแพงซะงั้นนะมีพฤกษาพันธุ์เยอะแยะมากเลยที่ให้รสเปรี้ยวนะเอามาใช้แทนกันได้สำหรับคนที่อยากทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวหน่อยๆอย่างเช่นใบมะขามนะฮะผลไม้ที่ให้ความเปรี้ยวใส่ไปในแกงในต้มอะไรต่างๆมีเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นำเสนอในเรื่องของใบชะมวงนะครับซึ่งใบชะมวงนี่บอกเลยว่าราคาถูกมากจริงๆแล้วเพราะว่ามันจริงๆจะเรียกว่ามันอยู่ตามป่าก็ได้นะแล้วก็เอามาทำอาหารทานกันนะหาซื้อได้ง่ายๆจำนวนเป็นกิโลก็ไม่ได้จ่ายตังค์เยอะเลยนะเราแถมเราได้อาหารเมนูที่ได้หม้อใหญ่ๆกินได้หลายๆมื้อนะฮะแล้วก็ส่วนสรรพคุณเนี่ยมันก็ต้องมีแหละมันให้สรรพคุณอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูข้างใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ส่วนตอนนี้เรามาในเมนูต้มที่มีรสเปรี้ยวชุ่มตอนนี้เตรียมของก่อนนะครับตอนนี้เราเตรียมของแล้วนะครับก็ใช้กระเทียมนะครับแล้วก็หัวหอมนะทั้งกระเทียมแล้วก็หัวหอมนี่ล้างเสียก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะมีเชื้อราเนาะแต่ถามว่าเชื้อราเวลามันอยู่ในน้ำต้มมันตายไหมตายครับไม่เหลือครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะเผื่อมีบางเชื้อราที่มันแข็งแรงมากนะจนแบบฉันเหมือนอยู่ในออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรอดครับดังนั้นล้างเสียก่อนให้สะอาดนะครับสำหรับพวกหอมกระเทียมนะครับที่เราปอกเปลือกแล้วเนี่ยแล้ววันนี้ซอสปรุงรสของน้องพรเราก็จะใช้เป็นเบสเลยนะสำหรับบ้านเราคือโขลก3เกลือโอเคเท่านี้เลยเดี๋ยวไปลุยเราต้องมีพริกด้วยหัวหอมนี่ก็กินได้เลยนะเล็งไว้เพื่อ มีแบ่งไม่ทันกินเลยห่วงแล้วเหรอแย่งกันชิงกันนะหัวหอมต้มเนี่ยนะมันช่างดีจริงๆเลยห่างไกลคาราโลวิกของส้มนี่มันทำให้มีวิตามินซีเนาะไม่คิดว่าจะเปรี้ยวขนาดนี้นะอ๋ออร่อยนะที่อร่อยครับเปรี้ยวอย่างนี้แหละมันเปรี้ยวใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันจะกบเปรี้ยวได้ถ้ามันเป็นแบบขาหมูหรือว่า3 ชั้นอะไรที่มีมันเยอะๆอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เราใช้เนื้อหมูที่มีติดมันเล็กน้อยเรียบร้อยไปแล้วนะครับใบชะมวงซึ่งให้รสชาติเปรี้ยวแบบนัวเหมือนกันนะฮะเหมือนใบมะขามเลยนะไม่ต่างกันเลยนะดังนั้น
ปริมาณที่จะใส่ถ้าใส่มากก็จะเปรี้ยวมากใส่น้อยก็จะเปรี้ยวน้อยนะครับแล้วแต่ความอยากมีรสเปรี้ยวในเทสเวลากินนะครับวันนี้ได้เมนูซึ่งง่ายมากๆแล้วก็ส่วนผสมที่มีเป็นเบสของบ้านนะครับใครสนใจสินค้านะเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูในเพจของเขาหน่อยสามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับส่งตรงได้เลยนะราคาไม่แพงครับไม่ได้ต่างจากที่ขายอยู่ทั่วไปครับแต่ว่าลดต้นทุนในการเดินทางเพราะตอนนี้น้ำมันแพงมากบอกเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูที่อยู่ในช่องนี้ซึ่งเป็นส่วนผสมจากน้องพรที่มีหลากหลายมากเลยซอสนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมะขามปลาร้าแล้วก็โขลกสามเกลือนี่ติดบ้านเลยครับเพราะมันทำได้หลากหลายเมนูจริงๆวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในช่วงเวลาที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพงจริงๆทำอะไรที่สามารถใช้ชีวิตโดยมีความสุขได้ไม่ต้องลงทุนสูงนะครับจัดเลยฮะพระเจ้าอวยพรครับทุกท่านครับสวัสดีครับ